ร้อยจ้าต้มเส้นแบบง่ายๆรวดเร็วทันใจค่ะ10 นาทีแค่นั้นเองนะคะนี่ค่ะผลลัพธ์ที่ออกมานะคะอย่าทำชีวิตให้มันยุ่งยากวุ่นวายค่ะกับข้าวทำกินเองจริงแล้วง่ายมากค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะดัดแปลงการใช้ชีวิตประจำวันของเรายังไงนะคะวันนี้นะคะเหมียวเลิกงานมาก็3 ทุ่มครึ่งแล้วเนาะอาบน้ำเสร็จก็4 ทุ่มเหนื่อยมากเลยค่ะก็เลยอยากกินอะไรเผ็ดๆเนาะจัดเลยค่ะต้มเส้นใส่ถั่วงอกเนาะง่ายๆเผ็ดแน่นอนค่ะนี่พริกลองดูนะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า